จากจันทบุรีเขาส่งมาให้ค่ะ ใช่ไม่ว่างมาส่วน สปอยหน่อยว่าคืออะไร ไม่บอก ขนมไม่ใช่ของเล่น อันนี้ทำให้ ขนม มันกินเอาเองนี่นะ อันนี้ของเรา ไม่บอกอย่ามอง เพื่อ อุ๊ยทำไมชอบมอง ตัวครับ อย่าลืมแกะกล่องสุ่มเล่นนะ